สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะตั้งใจบน forms validation of forms และ custom hooks คืออะไรไม่เคยได้ยิน custom hooks ผมจะแสดงว่าทั้งหมดและวันนี้จะแสดงว่า evolution ของ forms สร้างอย่างไร validation ทำอย่างไรและหลังจากมีหลาย form ใช้ custom hook อย่างไรครับ so ข้างใน form ของเรามี error checking ถ้าเกิดว่าใครจะคลิกข้างใน form และคลิก off มี error ข้างในนี้และเปลี่ยนสีได้ถ้าเกิดว่าทำกับอีเมลทำได้และมี enter valid email มี verification ด้วยที่นี้มี enter valid name enter valid email และที่นี้ถ้าเกิดว่าคลิก off มี must be 21 to enter และมี submit ไม่เข้าไปเพราะว่าไม่มีข้อมูลข้างในนี้ผ่าน verification or validation ยังไม่ผ่าน so ทีนี้จะเขียน John Doe และเขียนอีเมลที่นี้ john@doe.com และมากกว่า21ถ้าเกิดว่าอันนี้น้อยกว่า21โอ้เข้าไปไม่ได้มากกว่า21 22หรือ21ก็ได้และ submit มีโอกาส submit เข้าไปได้ครับ so หลังจากนั้น submit ได้ครับและทั้งหมด form จะลบไปด้วยครับ so ถ้าเกิดว่าเขียนว่าที่นี้ John และโอ้เข้าไปที่นี้โอ้ไม่อยากเข้าไปนั่นโอ้จำเป็นต้องเขียนที่นี้อีกครั้งครับ so ถ้าเกิดว่าเราเข้าข้างใน form จำเป็นต้องเขียนข้อมูลถ้าเกิดว่ายังไม่เข้าไป form ไม่คลิกinข้างในนี้ไม่มี error so ทำ validation แบบนี้อย่างไรครับเพื่อ form จะแสดงว่าและหลังจากนั้นมีหลาย form หลาย input ข้างใน form ไม่อยากทำ verification หลายครั้งทำ custom hook อย่างไรครับและผ่าน validation ข้างใน custom hook อย่างไรด้วยครับ so sit tight and let's get into it welcome so วันนี้จะมีแค่ format or กระโดดครับมีแค่ function app นี้ทีนี้และมี index css สั่ง css แล้วข้างในนี้และมี index js คล้ายๆกันธรรมดาจาก npx create React app และแค่ลบ report web vitals และลบ testing js และมีแค่3ไฟล์ที่นี้3ไฟล์คือ index.js index css และ app.js index css ผมเขียนของตัวเองและถ้าเกิดว่าอยากใช้นี้ใช้จาก GitHub ได้ครับและข้างใน app.js แค่เขียน welcome to forms validation and custom hooks okay so ที่เด็กจะสั่ง forms ข้างใน custom folder ของเราครับ so maker source components และ forms or form และใช้ maker -p และ touch source components forms form component.js so ข้างใน components มี form component.js และข้างในนี้จะเขียนว่าแค่ export default function form component และเขียนว่า return และจะ copy จาก app.js Ctrl X V และเปลี่ยนไปนี่ถึงนานครับ and we'll straighten that out there we go และข้างใน app.js แค่ import form component แค่นั้นครับ so that's coming from our form component so ข้างใน form component จะเริ่มสร้างทั้งหมด fields or input fields ของเราครับ so this will be my name field หลังจากนั้นจะมี email field หลังจากนั้นจะมี age field และล่าสุดมี button or submit button so ที่เด็กจะสั่งนี้ label name input text or type is text okay ดูน่าเกลียดมากและจะ copy นี่หลายครั้ง and we'll just change these up to age or email ขอโทษครับและผมจะเก็บนี้ text เพราะว่าอยากแสดงว่า validation ทำให้อย่างไรครับและนี่คือ age และเปลี่ยนไปนี้ถึง number okay so มี3 field ที่นี้ครับมี name มี email มี age ดูน่าเกลียดมากดูไม่ดีและล่าสุดมี
button ล่าสุดและมี submit button ทีนี้ครับโอเค so จะสามารถ styling ของเราครับ so class name มี card อันนี้ styling มาจากที่ไหนครับมาจาก index css ครับ so I'm just gonna grab the card here และสามารถได้ครับข้างใน card นี้และทีนี้ class name คือ form control และ oh cool already implemented there และสามารถได้ครับทั้งหมดทั้งสองทั้งสามนี้และมี label มี class name คือ label field และถ้าเกิดว่าไม่อยากใช้แบบนี้ใช้วิธีอื่นได้ครับใช้แค่ทุกที่ label tag ข้างใน CSS ได้แต่ผมแค่อยากแสดงว่าใช้วิธีนี้อย่างไรครับถ้าเกิดว่ามี custom labels or custom classes ที่นี่ครับ so จะเขียนว่าที่นี่ input field และที่นี่ input field และที่นี่ input field and there we go และ button ที่นี่คือ class name คือ button awesome ดูดีขึ้นถ้าเกิดว่าผมคลิกที่นี่มี hover effect มาจาก CSS แล้วครับ so นี่คือ focus effect แต่ยังไม่มี validation ถ้าเกิดว่าเราเขียนข้างในนี้เขียนได้และตี submit ได้ครับและไม่มีอะไรข้างในนี้เพราะว่า button ไม่มีติดตั้งโอเค so ที่เด็กผมอยากตั้งใจบน name field และอยากทำ validation ของ name field ด้วยครับที่เด็กจะใช้ useRef แต่ว่าผมจะแสดงว่าถ้าเกิดว่าอยากใช้ validation บน useRef ใช้วิธีไม่ได้ครับ so ที่เด็กจะใช้ const entered name useRef และข้างในและ input ที่นี้จะเพิ่ม ref equals to input or entered name okay cool useRef is not defined so import useRef die cut from React cool let me useRef ที่นั่นมี developer tools แสดงข้างๆ die cut and let's get out of here a little bit and expand this just a bit so we can see everything a little bit easier เห็นถูกต้องได้ครับโอเค cool มี useRef ที่นั่นและถ้าเกิดว่าเราอยากใช้วิธีของ validation ของ useRef enter a name John Doe ที่นี่และใช้ validation ของนี้ใช้ submit จากที่นี่ได้ครับแต่ว่าไม่มี active ไม่มีวิธีของ active validation ถ้าเกิดว่าลบจากที่นี่ไม่มี validation ของถ้าเกิดว่ามี field ที่นี่ครับไม่มีอะไรข้างใน field so และไม่มี error ข้างหลังด้วยครับ so it's really hard with useRef to do any error validation ทำวิธีของ function on submit handler ใช้ได้ครับและข้างในนี้มี e.prevent default เพราะว่า default behavior ของ HTML คือ reload page so ข้างในนี้จะเขียนว่าeither ใช้ on click หรือเปลี่ยน type ถึง submit และข้างใน form ของเราใช้ข้างบนนี้ข้างใน form ได้ครับ so if we toss all of this into a form ใช้ submit วิธีได้ครับและข้างใน form ข้างบนมี on submit เท่ากัน e on submit handler จริงๆไม่ต้องใช้ e ที่นี้เพราะว่า on submit handler จะผ่าน event ที่นี้แล้วครับและมี prevent default ที่นี้และที่นี้ถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ entered name dot current dot value does not equal blank then console dot log value is valid or name is valid เขียนแบบนี้ได้ครับและเขียน console dot log entered name dot current
dot value โอเคทีนี้เขียนข้างในนี้ได้ครับ or John และ submit ได้และมี John ที่นี่แต่ว่าถ้าเกิดว่าลบ John จากที่นี่ทำให้ error ไม่ได้เพราะว่าไม่มี active จำเป็นต้องเขียนว่า submit อีกครั้งและ submit จะเขียนว่า if enter name then else enter console.log enter a valid name เขียนแบบนี้ได้ครับและเขียนว่าที่นี่ enter a valid name แต่มีเช็คของ enter name current แค่ check enter name อันนี้วิธีไม่ดีถ้าเกิดว่าอยากใช้บนอีเมลบน age จำเป็นต้องเขียน if enter name if email if age oh no that method doesn't scale very well so let's try จะใช้วิธีอื่นได้ครับใช้ use state so I don't recommend for form validation I don't recommend using useRef useRef is great when no validation no active validation is needed useRef has the advantage of not re-rendering the page so ผมแสดงว่าไม่ควรใช้ useRef แต่ใช้ useState so entered name และ set entered name คือ useState useState ได้ครับและจะลบ useRef จากข้างบนและมี entered name ที่นี่และมี entered name จะเปลี่ยนไป ref ถึงที่นี่เปลี่ยนไปถึง value และที่นี่จะเพิ่มอาจจะใช้วิธีแบบนี้ใช้ set state ข้างในนี้ได้ครับและเขียน set entered name e.target.value ทำได้ alright where is my invalid prop value me entered name oh ที่นี้มีปัญหาที่นี้ entered name และที่นี้จำเป็นต้องลบจากที่นั้น and มีขอโทษครับผมเขียนผิด value อันนี้คือ on change ขอโทษ on change that's what it's complaining about there we go so ที่นี้จะเขียน name a or John และที่นี้ submit ได้ครับและมี John มาที่นี่แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากทำ error checking มีฟังก์ชันที่นี่ผ่านฟังก์ชัน on change ได้ครับและข้างในนี้ผมจะลบทั้งหมดนี้และเปลี่ยนไปนี้ถึง name on change or on name change handler so เขียนข้างบน function on name change handler และข้างในนี้มีจำเป็นต้องผ่าน event ข้างในนี้ด้วยครับ so จะผ่าน เพราะว่าข้างในนั้นอยากใช้วิธีของ e.target.value เหมือนกันจากที่หลังครับเหมือนกันจากแต่ก่อน so ข้างในนี้จะมีผ่าน ข้างในนี้เพราะว่า เป็น event so ที่นี้ console.log e.target.value และข้างในนี้จะเขียนว่า John oh now whoops มีวิธีของเขียนว่า john hey wait a minute ทำไมไม่เขียนข้างในนั้นมี value ของ entered name ที่นั้นและมี on change handler ที่นี้ด้วยครับทำไมไม่เขียน John ข้างใน field นี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าอยากใช้ use state จำเป็นต้องใช้วิธีของ set entered name และที่นี้ entered name ได้ขอโทษครับ e.target.value e.target.value ที่นี้ได้ครับและเขียนว่า John ทางในนี้และที่นี้ด้วยครับ perfect so ข้างในนี้
เราเช็คได้ครับ is name entered or is name valid ใช้ error checking actively if e.target.value ควรใช้ actual value ที่นี้ครับไม่ใช่ entered name เพราะว่า set entered name จะ refresh DOM และไม่รู้ถ้าเกิดว่าจะรับ entered name จริงๆเป็นสดๆหรือจะใช้ old value or value เก่า so ควรใช้ e.target.value .trim does not equal then we can set validated name set validated name มาจากที่ไหนครับมาจากentered name is valid set entered name is valid equals to use state และที่เด็กคือ false okay so ข้างหลังที่นี้จะเขียนว่า set entered name is valid คือ true เพราะว่าไม่มี empty ข้างในนี้ so here we can do set entered name is valid entered name is valid ใช่ไม่เป็นไรเขียนว่า John ที่นี้ก็ได้ครับและข้างล่างถ้าเกิดว่า entered name ไม่มี valid ถ้าเกิดว่าเราจะเขียนข้างในนี้และลบข้างในนี้ผมอยากแค่แสดงว่ามี error ข้างใน class name ที่นี้ so we'll do a const error name classes or error name class name คือ if entered name is not valid ถ้าเกิดว่านี่คือ false เขียนว่าข้างในนี้อยากเปลี่ยนไปนั้นถึงใช้ input field or input field within valid okay so ข้างในนี้เปลี่ยนไป class name ถึง error name class name so ข้างในนี้ hey it's automatically read cool และข้างในนี้เขียนได้ครับและถ้าเกิดว่ามาที่นี่และลบไปได้ครับเพราะว่า entered name คือ valid ที่นี่ครับแต่ถ้าเกิดว่าที่นี่ entered name ถ้าไม่ valid เขียนว่าข้างในนี้เป็น false so now we can change this up to false and we have name here นั่นคือไม่ถูกแต่ว่าตอนนี้แค่อยากแสดงว่าใช้วิธีของเขียนข้อมูลข้างในนี้และจะลบข้อมูลและยังมีสีแดงครับหรือถ้าเกิดว่านี่คือ true ดูไม่ดีถ้าเกิดว่าเราเขียนว่า true entered name is valid right from the beginning ไม่ make sense แต่ว่าเขียนถูกต้องได้ครับข้างในนี้และถ้าเกิดว่าลบข้อมูลจากที่นั้นมีสีแดง so ใช้วิธีแบบนั้นได้ครับแต่ว่าไม่ชอบเขียนว่า true ที่นี่ so มีวิธีอื่นใช้ได้ถ้าเกิดว่าเรา load page ผมอยากที่เด็กอยากใช้ false ที่นี่และไม่อยากแสดงว่าเป็นสีแดงที่เด็กเมื่อไรเราจะ load page อันนี้คือประสบการณ์กับลูกค้าเพื่อลูกค้าไม่ดี so ใช้วิธีอื่นได้ครับและมีวิธีของ blur ข้างใน inputs so มีวิธีของ blur เขียนว่า on blur คือ name ที่นี้ชื่อที่นี้คือแปลกมากไม่ชอบ on blur ผมหวังว่าเป็น has entered is touched something like that แต่ว่า on blur ไม่ make sense แต่ว่า on name blur change handler และเขียนว่าที่นี้ on name input change handler so actually let's go on name blur handler let's call it that และข้างใน on name blur handler เขียนที่นี้ function on name blur handler จะเห็นว่าดูอย่างไร so console.log user went into this field okay so ถ้าเกิดว่ามี load ที่นี้ยังไม่มีอะไรข้างใน on name blur handler so
ข้างในนี้ยังไม่มีอะไรข้างใน on name blur handler แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราออกจากที่นั่น hey user went into this field so มี is touched ผมคิดว่า is blurred is touched เป็นวิธีดีขึ้น so ใช้วิธีข้างบนได้ครับ const entered name blur is entered actually entered name blur is valid set entered name blur is valid ผมใช้ variable name ยาวมากเพราะว่าผมแค่อยากแสดงว่าติดต่อกับฟังก์ชันนี้อย่างไรครับและอยากใช้ make sense ทั้งหมดเป็น super obvious names ทีนี้ครับ so useState และนี้ false ด้วยครับโอเคทำไมใช้ entered name blur is valid ทีนี้เขียนว่าถ้าเราเข้าไปนี้ set entered name blur is valid คือ true เพราะว่าเราเข้าไปข้างในนี้แล้วครับและข้างในนี้ถ้าเราไป on change ทีนี้คือ true ด้วยครับเพราะว่ามีเปลี่ยนไปข้างในนี้ถ้าเราเปลี่ยนไปจำเป็นต้องเข้าไปข้างในนี้และถ้าเรา entered name is valid มี class อื่นใช้ข้างบนได้ครับ so const is field has actually input name error และข้างในนี้ถ้าเกิดว่ามี error หรือไม่มี error จะแสดงที่นี่ถ้าเกิดว่ามี entered name is valid อันนี้ไม่จริงๆถ้าเกิดว่าไม่มี valid และ touched blur field ได้ครับ oops ถ้าเกิดว่ามี blur field ถูกต้อง let's expand this a little bit ถ้าเกิดว่ามี blur field ถูกต้องครับถ้าเกิดว่านี่ true เราอยาก set นี้คือ true เพราะว่าในสถานการณ์นี้ถ้าเกิดว่า entered name is valid และ blurred name is valid ไม่อยากแสดง error แต่ถ้าเกิดว่า entered name is not valid และลูกค้าเข้าไป field ได้แล้วครับอยากแสดงว่า error ที่นี่ so ทำไมอยากใช้ error ที่นั้นเพราะว่าถ้าเรามี error ที่นี่อยากใช้ข้างในนี้ด้วยครับ so input name error ที่นี่และจะเห็นว่าจะดูอย่างไรครับ so input name error and entered name is valid ที่แรกมีทั้งสองคือ false และหลังจากนั้นเมื่อไรจะ load นี้มีจำเป็นต้อง flip นี้ครับเพราะว่าจะแสดงว่าดูอย่างไรตอนนี้มีสีแดงที่นี้ so จำเป็นต้อง flip เพราะว่า input name error console.log input name error ทีเด็กและเราจะเห็นว่าอันนี้คือ true ทำไม true เพราะว่าทั้งสองนี้คือ false และ true this is false and true ครับอันนี้ควรมี right when I come in here so จริงๆอันนี้คือ false เพราะว่า this is true เมื่อไรเราจะ load page อันนี้คือ true และอันนี้คือ false so if I change these both to be false okay then this is automatically going to be false อันนี้ automatic false แต่ว่าผมอยากใช้ logic entered name is valid จริงๆถ้าเกิดว่าไม่มี valid และเข้าไปแล้วครับในสถานการณ์เขาใส่ข้อมูลข้างในนี้และลบข้อมูลจากที่นั้นอยากแสดงว่าสีแดงตอนนี้ไม่มีสีแดงแต่เมื่อไรเราจะ load page เป็นสีแดง so ทีนี้คือ false จริงๆถ้าเกิดว่า false flip นี้ได้ครับ invalid and input field there we go และถ้าเกิดว่าเราจะเขียนข้อมูลข้างในนี้และลบข้อมูลจากที่นั้นตอนนี้มีสีแดงSo this will take a bit. Wrap your head around this. This is really confusing. เพราะว่ามี truthy, falsy values ข้างบนคืออะไรครับมีทั้งสองนี้ false และ set blur ข้างในนี้แล้วครับทีนี้และทำไม set blur ข้างในนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปข้อมูลข้างใน field เปลี่ยนไปข้อมูลที่นี้
จะเข้าไปข้างใน field แล้วครับ so logically ควรใช้ blur คือ true และหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าใช้ข้างใน blur และข้างในเข้าไป field ควรใช้ set blur is valid คือ true ด้วยครับ so ถ้าเกิดว่าอยู่ข้างใน field และเข้าไปแล้วครับและข้างในนี้ if they came out of the field went to this field and came back out so user just went into the field user has entered the field and may not have come out yet so this is user went into the field user went into the field and came out for sure so อันนี้คือ set blur ที่นั่นครับ okay so now มี refresh ไม่มีอะไรข้างในนี้ดูธรรมดาถ้าเกิดว่าเราจะตีเขียนข้อมูลข้างในนี้ได้ครับถ้าเกิดว่าจะลบข้อมูลจากที่นั้นและออกจากมี invalid ที่นี่และอยากแสดงว่า error ข้างหลังนั่นครับ so ทีนี้ใช้วิธีของ input name error ผมสั่ง input name error ทีนี้เพราะว่าผมอยากใช้ข้างหลังด้วยครับ input name error and please enter a valid name alright so ตัวนี้ไม่มีปัญหาเข้าไปทีเด็กและเขียนว่า John แต่โอเคไม่อยากเขียนนั้นnow we have to enter a valid name ถ้าเกิดว่าออกจากที่นี้ please enter a valid name cool so we've got our validation first validation set that took a while โอเคจำเป็นต้องทำเยอะมากแต่ว่ายังไม่เสร็จเพราะว่าตอนนี้ let's get rid of that console and get rid of these two consoles และข้างหลังที่นี้ไม่อยากทำอะไรจะเขียนว่า return ที่นี้และข้างหลัง so now ผมอยากทำอะไรบ้างครับ so I've got a valid name it all looks good แต่ว่ามีปัญหาน้อยครับไม่รู้ถ้าเกิดว่า form คือ valid หรือยังไม่มี valid มี submit button ยังอยู่ที่นี่ครับ so submit button ผมอยากใช้ disable บนเราจะใช้วิธีนี้ so ใช้นั้นอย่างไรครับมี form is valid const form is valid และ set form is valid ที่นี้ครับและ form is ขอโทษครับ useState อีกครั้งครับและ false okay so ข้างหลังมี disabled ถ้าเกิดว่าเขียนว่าข้างใน button disabled คือ true oh cool submit ไม่ได้ครับทีนี้ submit ไม่ได้เลยครับ so ตอนนี้ไม่มีอะไรเลย submit okay cool แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเขียนข้างในทีนี้ผมอยากใช้ submit ได้ so for now ผมจะลบทั้งสองอีเมลและ age oops why ผมจะแค่ลบทั้งสองอีเมลและ age field และแค่ตั้งใจบน name field และถ้าเกิดว่ามีข้อมูลข้างใน name field นี้ควรมี submit ได้ครับโอเค so ข้างในนี้ถ้าเกิดว่ามี form is valid ใช้วิธีนี้อย่างไรครับ I can do if entered name is valid และ set form is valid maybe I can มี true และถ้าเกิดว่าเขียนแบบนี้จะดูอย่างไรครับ oh no we've come into a too many re-renders React limits the number of re-renders to prevent an infinite loop wait ทำไมไม่ทำแบบนี้ครับ wait เพราะว่ามี entered name is valid อันนี้ถูกต้องและ set form valid is true ทำไมไม่ทำแบบนี้ครับเพราะว่าข้างใน project ของเราครับมีวิธีถ้าเกิดว่าเราจะ load page ของเราครับและเขียนข้างในนี้มี submit or ออกจากที่นี้มี submit และหลังจาก submit ข้างในนี้มี on change ที่นี้ครับและ entered name valid is true จะเปลี่ยนไปที่นี้หรือเปลี่ยนไปที่นี้อันนี้จะ re-render และ entered name จะมาที่นี้เปลี่ยนไป re-render อีกครั้งครับและอยู่ข้างใน re-render loop ที่นี้ครับ so we basically get into a re-rendering loop over and over again เมื่อไรเราจะเข้าไปข้างในนี้เพราะว่า set entered name is true และ
re-render ทั้งหมดนี้และเข้าไปentered name is valid จะ set ที่นี้คือ false และที่นี้จะ re-render so we get into a infinite loop here so มีปัญหาแก้ปัญหานี้อย่างไรมีหลายวิธีใช้ useEffect ได้ครับและข้างใน useEffect ใช้วิธีของ entered name is valid ถ้าเกิดว่าอันนี้จะเปลี่ยนไปหลังจากนั้นจะใช้วิธีของ update so if entered name is valid คือ true then ใช้ set form is valid คือ true so ใช้วิธีแบบนี้ได้ครับเขียนข้างในนี้และหลังจากนั้นจำเป็นต้องใช้ set disabled so ทีนี้เปลี่ยนไปจาก true ถึง form is valid and หลังจากนั้นจำเป็นต้องใช้ opposite ของนี้ so form is valid disabled และเขียนว่า John ตอนนี้ submit ได้ครับและหลังจาก submit ควรใช้ cleanup ข้างในนี้ so set entered name คือ false there we go or empty that one out และ get rid of that console log okay so มี John submit ได้และหลังจาก submit ขอโทษครับข้างใน else จำเป็นต้องไม่ใช่ else จริงๆครับ we can do set entered name is false there so John submit ได้ wait why isn't that working ติดต่อจริงๆได้ไหม type is submit form handler I thought I did this console.log form is submitted form is submitted if entered name does not equal that that's fine ขอโทษครับอันนี้เขียนผิด equals เพราะว่าถ้าเกิดว่า entered name เป็นหมดไม่อยากทำอะไรบางข้างในนี่ขอโทษครับ missed that one so John submit form is submitted cool ถ้าเกิดว่าไม่มีข้างในนี้เราเข้าไปแต่ว่าเราออกไปแต่ on blur ยังไม่ set ที่นี่ครับเพราะว่าข้างในform valid let's take a look at what's happening ข้างใน form blur is true และมีที่นี้ let's take a look okay that's right ถูกต้องและไม่ได้ submit and okay so จำเป็นต้อง set name blur is valid คือ false and set entered name is valid to false ด้วยครับ so we can do all of the clearing out there และข้างในนี้ please enter a valid name ASDF submit ได้ครับและจำเป็นต้อง set form is valid to false as well and there we go we can do that as well so John submit and form is invalid and there we go that's better จำเป็นต้องใช้ cleanup function ที่นี้ครับ so cleanup so far we have a pretty good working form มี name มี validation ถ้าเกิดว่าไม่เขียนข้อมูลหรือเขียนข้อมูลและลบข้อมูลมีวิธีนั้นและ submit ถ้าเกิดว่ามีลบข้อมูลควรใช้ submit ถ้าเกิดว่ามีที่นี้ set form is valid ถึง false ที่นี้ and then we can enter John และลบ John submit จะลบไปด้วยครับ so it's a lot of validation ถ้าเกิดว่าเราอยากใช้อันนี้ทั้งหมดคือแค่เพื่อ name function wow that is a lot มีวิธีของ refactor นิดหน่อย so จะ refactor นี้นิดเดียว or นิดหน่อยได้ครับลบ entered name is valid ใช้ entered name is valid ที่นี้และลบได้ไหมครับและใช้วิธีที่นี้ด้วยครับ so ลบได้ไหมครับwe can actually so I'm going to change this to target wa oops
so เปลี่ยนไปนี้ถึงถ้าอันนี้ถูกต้องครับ so ถ้า trim equals empty if it's equivalent to empty set name is valid ถึง false and set form valid คือ false หรือถ้าเกิดว่าอยากเขียนอื่นเขียนแบบนี้ก็ได้ครับใช้วิธีแบบนี้หรือเปลี่ยนไปนี้ได้ด้วยครับ so set entered name there equal to that ถ้าเกิดว่าเป็น empty ไม่อยากทำอะไรบ้างand let's just make sure all of this still works and put in John and so มีปัญหา if it does not equal that then we want to there we go submit ได้ครับและหลังจากนั้นหลังจากเราจะ submit มีวิธีของ set form is valid to true ทีนี้และหลังจากนั้นหลังจาก submit John and submit และมี cleanup function ยังไม่ถูกต้องครับเพราะว่า if entered name does not equal yeah what do I want to do here ขอโทษครับผมอยากใช้ set entered name เพราะว่าเรา check none there we go so if entered name is not valid there we go that's what I want และลบนั้นได้ John เขียนที่นั้นได้และมี submit ถูกต้องครับ there we go that's what I'm looking for okay so alright so ทีนี้มีหลายสิ่งที่ห้อง entered name ใช้ useEffect ใช้ on change handler ใช้ on blur handler ใช้ submit handler และใช้ cleanup และจำเป็นต้องเขียนยศมาข้างใน input ข้างหลังด้วยครับ so this is a lot of work for just the name field wow okay เราจะทำความสะอาดนี้นิดหน่อยครับที่แรกเราจะเปลี่ยนไป useEffect function นี้และลบนั้นได้ครับและใช้วิธีของ let form is valid equal to false และ if entered name is valid ใช้ form is valid equals to true หรือจริงๆใช้วิธีนี้เปลี่ยนไปอีกครั้งได้ครับแต่ว่าผมจะเก็บนี้และลบ refresh state ที่นั้นและลบ refresh state ที่นั้นและลบที่นั้นและลบจากที่นี้ด้วยครับ so let's make sure all this still works John submit and it goes away John และลบ still goes away cool we're still working และ entered name is valid ใช้ entered name is valid อย่างไรครับ so const entered name is valid เท่ากัน entered name dot trim และ does not equal empty so ถ้าเกิดว่าอันนี้ไม่มี empty so ลบจากที่นั้นได้ครับและ set entered name ลบที่นี้ได้ครับและ set entered ขอโทษครับ set entered name จำเป็นต้องใช้ set entered name is valid ไม่ต้องใช้นี้หลังจากนั้น so set entered name is valid or true or false ลบที่นั้นได้ครับเพราะว่าหลังจากเราจะ set entered name อันนี้จะ refresh และ check entered name is valid or not เมื่อไรเราจะใช้ state refresh so ลบทั้งหมดนี้ได้ครับ so we can get rid of that whole thing let set entered name ที่นี้ is valid ลบได้ครับและมี entered name is valid ข้างหลังที่นี้ and there we go so ใช้วิธีอีกครั้ง so John ถูกต้องครับ submit ได้ลบได้และ John ลบได้และมี enter a valid name ดีขึ้นและถ้าเราจะคลิกข้างในนี้และลบข้างในนี้ก็ได้ครับ so ทั้ง3วิธีดีขึ้น so we've gotten rid of 2 of these already so จะ refactor นิดหน่อยครับ still code นี้
ย้ายมากจะลบ useEffect ด้วยครับ so โค้ดนี้ยังย้ายมากมีวิธีเปลี่ยนไปนี้ได้ไหมครับเปลี่ยนไปวิธีนี้ได้ครับ so we're gonna refactor this whole thing and ใช้ use hooks ของเรา use custom hooks ของเราและลบทั้งหมดนี้เกือบทั้งหมดนี้ so now we're going to get into the use hooks so make their source components hooks let touch source components hooks use input .js so มี component มี hooks มี use input .js okay so use hook ใช้อย่างไรครับใช้ constant ใช้ use input ใช้ function และใช้แบบนี้ได้ครับและข้างในนี้มีแค่ return ข้างหลังครับและเราจะในสถานการณ์นี้ return an object และข้างบนถ้าเกิดว่าอยาก return object ถ้าอยาก return array or list ถ้าอยาก return integer หรือถ้าอยาก return strings return อะไรก็ได้ you can return whatever you want to in here and you can pass whatever you want to in here ตัวนี้มี useState hook จาก React มี useRef hook ข้างใน React มี useReducer hook ข้างใน React oops มี useEffect ข้างใน React มี useContext มีหลายสิ่งที่ hook ข้างใน React so สั่งตัวเองอย่างไรครับถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบใช้ useState useRef useReducer useEffect useContext ถ้าเรามี custom hook ของเราใช้วิธีอย่างไรครับอันนี้วิธีของเรา so จำเป็นต้องใช้คำศัพท์ use ทั้งหมดนี้ใช้คำศัพท์ useState useRef useReducer use จำเป็นต้องใช้ use ถ้าเกิดว่าอยากใช้hook ของเองครับ so ข้างในนี้จะลบจากที่นี้มี constant use input และมี return จะเก็บ empty ตัวนี้ครับและแค่ comment out ทั้งหมดนั้นครับ so ทีเด็กจะทำอะไรบ้างครับจะ copy ทั้งหมดนี้ I'll just copy all of this ไม่ใช้ submit handler แต่ว่าeverything before the submit handler มี blur มี name change มี enter name มี form valid มี enter name และทั้งหมดนี้จะ copy ทั้งหมดข้างใน use input และจำเป็นต้องใช้ use state so import use state from React so hooks ใช้ hook ได้ครับ so ข้างใน custom hook ของเราใช้ other hooks ได้ข้างในนี้ได้ครับและก่อนลืมจะแค่เขียนว่า default export use input okay cool และจะลบทั้งหมดนี้เพราะว่ามี notes ข้างใน form แล้วครับและลบทั้งหมดนี้ด้วยครับโอเคและมีนี่แล้วครับโอเค cool so ใช้วิธีนี้อย่างไรครับและมีอีกหนึ่งครับขอโทษครับมีอีกหนึ่งอยากใช้วิธีนี้ด้วยครับ input name has error so copy ทั้งหมดนี้ถึงที่นี้ได้ครับ alright so เปลี่ยนไปนี้นิดหน่อยได้ครับเปลี่ยนไปนั้นถึง const form is valid equals to entered name is valid there we go และใช้ข้อมูลที่นี้เปลี่ยนไป name we want to make this generic อยากใช้ generic ไม่อยากใช้คำศัพท์ name ทั้งหมดข้างในนี้อยากใช้ generic functions ข้างในนี้ so เปลี่ยนไป name ถึง value ได้ครับ so ทุกครั้งมีคำศัพท์ name จะเปลี่ยนไปถึงfunction ของ value so just select all of them and we can change these all to value so entered value set entered value blur ขอโทษครับทำไมเขียน blue ไม่รู้ทำไมและข้างในนี้ควรแก้ปัญหานั้น
Oh wait, that's not good. Entered blur. There we go. That's better. Okay, cool. Just make sure this still works. Submit. Cool. Yeah, it all works. And there we go. Okay, ขอโทษครับและข้างใน use input มีทั้งหมดนี้ entered value และใช้ entered value ข้างใน return ได้ครับ so ข้างใน entered value จะใช้วิธี variables entered value ผมอยากผ่าน entered value blur is valid อาจจะ blur is valid หรือไม่ใช่ entered blur is valid entered value is valid และ entered หลังจากนั้นมี input value error is valid or input value errorและ form is valid และหลังจากนั้นมีactually we don't need ไม่ใช่ form is valid จริงๆข้างในนั้นไม่ต้องใช้จะแสดงว่าใช้ form is valid แต่ว่า on value change handler และ on value blur handler และล่าสุดมี reset function เพราะว่าข้างใน form component I'll add the reset function later แต่แค่อยากแสดงว่าใช้ clean up อย่างไรครับจะใช้ในอนาคตได้ครับ so มีทั้งหมด function นี้ครับ so ข้างใน react ใช้วิธีนี้ได้ครับเพราะว่ามี entered value คือ entered value อันนี้เหมือนกันใช้วิธี entered value แบบนี้ได้แต่ว่าข้างใน backend ถ้าเกิดว่าเขียนแบบนี้ JavaScript จะเปลี่ยนไปถึง entered value เท่ากัน entered value แบบนี้ข้างใน backend so ไม่ต้องทำข้างในไฟล์นี้แค่เขียนแบบนี้ก็ได้ครับและจำเป็นต้องเปลี่ยนไปนี้ export default use input โอเค so มี hook เตรียมแล้วครับข้างใน form component import ได้ครับ so จะ comment out ทั้งหมดข้างบน submit handler so let's just comment all of that out และ comment input name error ด้วยครับมี error class name ไม่ใช่นี้อีกครั้งครับแต่ว่าใช้เอื้อนเพื่อ error email so we'll have to change this เปลี่ยนไปนี้เปลี่ยนไป form handler ที่นี้และแค่นั้นครับ so หลังจากนั้นเราจะใช้ use input so use input มาจากที่ไหนครับ use input จาก hooks และ use input และ use input ใช้วิธีอะไรครับใช้วิธีที่นี้ใช้ const และในสถานการณ์ของเราใช้ dictionary เพื่อ return ที่นี้ครับ so ใช้ dictionary ข้างในที่นี้และ equals to use input และ use input จะ return อะไรครับ return ทั้งหมดนี้ so ผมจะ copy ทั้งหมดนี้และใส่ข้างใน const และทั้งหมดนี้จะเปลี่ยนไปถึง entered nameและทีนี้เปลี่ยนไปถึง entered name blur is valid และมี entered name value is valid input name error ไม่ลืม comma และนี่คือ on name change handler และทีนี้มี on name blur handler และหลังจากนั้นเราจะใช้ข้างในนี้ได้ครับ so ทีนี้มี form valid จากข้างบนใช้วิธีคล้ายๆกันนี้แต่ว่าจะใช้วิธีแบบนี้ครับ const form is valid equals to entered name is valid okay let's see how that goes ถ้าเกิดว่า save ทีนี้set entered name is not defined perfect so set entered name set blurred name is not defined and entered value blue is not defined จำเป็นต้องเปลี่ยนไปนั่นถึง blur ขอโทษครับ entered value blue
blue is blur. There we go. Okay, so มี2 error นี้ set entered name และมี set entered name blur is not defined. Awesome นั่นคือดีมากเพราะว่าข้างใน input ของเรามีทั้ง2วิธีที่นี้ on name change handler on name blur handler เราเปลี่ยนไปนั้นถึงon name change handler set entered name is not defined ทีนี้ทั้ง2วิธีนี้ไม่มี so we can change this to a reset function. So reset name ข้างในนี้ได้ครับ reset name และทีนี้มีทั้ง2นี้ลบได้ครับและ reset name มาจากที่ไหนครับ reset name เราจะใช้ข้างในนี้ด้วยครับและ function ที่นี้ function reset valueและข้างในนี้มี form copy ทั้ง2นี้ได้ครับและใช้ข้างใน use input และมี set entered name and blur เปลี่ยนไปถึง value so ทั้งหมดข้างใน use input คือ value และหลังจากนั้นเราจะใช้ข้างใน form component จะเปลี่ยนไปถึง name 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 and name so ข้างในuse input มี entered value มี entered value มี entered input value on value on value เปลี่ยนไปข้างใน project ของเราครับข้างในไฟล์ของเราเปลี่ยนไปเช็คถึง entered name entered name entered name ใช้วิธีแบบนี้ได้ครับอันนี้คือ destructuring ใน JavaScript alright so มี entered name is valid มี entered name is valid มี reset name เพิ่ม reset name ที่นี้ or reset value ที่นี้และมี reset name ที่นี้และข้างในนี้เพิ่ม reset value ข้างล่างมี reset value แค่นั้นครับและ refresh ที่นี้ and we have a problem why do I keep running into entered blue value entered blue value ไม่มีที่นั่นไม่มีที่นั่นokay that looks better okay cool และเราจะเช็คว่าถ้าเกิดว่า form นี้ถูกต้องหรือไม่ถูกครับ and we'll check real quick so ถ้าเกิดว่าอันนี้เข้าไปได้ลบ hey we still have our error อันนี้ถูกต้องครับและทีนี้เราจะเขียนและลบเขียนและ please enter name และ submit ไม่มีและเราจะเขียนว่า submit และมี cleanup function ด้วยครับ all of that looks really good มี1สิ่งที่เข้าไปไม่มี valid name เข้าไปไม่ได้ข้างในนี้ and ถ้าว่าเราเขียนและลบเขียนมี valid name ที่นี่ครับ so ทั้งหมดถูกต้องครับเพราะว่ามีมาจากที่ไหนมาจากที่ use input function แต่ว่ายังมีอีกหนึ่งสิ่งที่ข้างใน function ไม่จำเป็นต้องหรือไม่ใช่ถูกต้องครับ and that's this entered value with a trim function this is our validation อันนี้คือ validation จริงๆครับ validation method ผ่าน validation method อย่างไรครับผ่าน validation method ข้างในนี้ผมจะเขียนว่า validation method และข้างในนี้จะแค่ let's copy this paste it และเปลี่ยนไปนี้ลบนั้นได้ครับและ wrap validation method กับ entered value so validation method มาจากที่ไหนครับอันนี้จะบ่นเกี่ยวกับ hey validation method is not a function oh no มาจากที่ไหนครับมาจากที่นี่ครับ so เราจะผ่าน validation function ข้างในนี้เหมือนกันเราใช้ useState มี preset value false false ที่นี่และใช้ empty string array ที่นี่เหมือนกันใช้กับ use input และข้างในนี้ใช้ value และ value dot trim that does not equal an empty string and there we go so ใช้ validation method แบบนั้นได้ครับและข้างใน use input ใช้ validation method อื่นๆได้ครับไม่มีอะไรข้างในนี้เฉพาะเพื่อ name field อันนี้เฉพาะ
เพื่อทุก field อะไรก็ได้ครับ so use input takes in a validation method คือ value dot trim และ me so save this and we are good to go so entered name blur is valid ไม่ต้องใช้นี้ครับ so we can get rid of this actually because we don't need it and จากข้างบน use state ลบนี้ได้ครับ and we're just left with use input and there we go so validation เข้าไปไม่มีอะไร please enter a valid name และถ้าว่าเราเขียน valid name และลบ name hey please enter a valid name และถ้าว่าเราเขียน name และ submit ได้ครับและ form field จะ reset ด้วยครับ let me get rid of this console log and we are good to go so มี2 field อื่นมี email field และมี age field so let's customize these real quick so มี class name มี error name class name so จำเป็นต้องเขียนนี้อีกครั้ง Control C Control V และมี error email เพราะว่ามี email error ไม่อยากใช้เหมือนกัน error email class และใช้ reset name reset email ทีนี้และใช้ entered name is valid and entered email is valid และทีนี้ is form valid and entered email is valid อันนี้มาจากที่ไหนครับไม่เข้าใจมาจากที่ไหนทั้งหมดนั้น so we have name here จะแค่ copy ทั้งหมดนี้และเขียนเพื่อ email ได้ครับอันนี้เพื่อ email field so เปลี่ยนชื่อจาก name ถึง email ได้ครับ so we can change all of these to email และหลังจากนั้น save ได้ครับ and entered email is assigned but never used และ cool now มี entered email ไม่ใช่และ on email change handler ไม่ใช่และ on email blur ยังไม่ใช่และ error email class name ยังไม่ใช่ถูกต้องเพราะว่ายังไม่ติดต่อข้างในนี้ครับ so let's get these all hooked up so ข้างในนี้มี value entered name on change and on blur ทั้งหมดจะ copy จากที่นั้นและติดตั้งข้างใน email field ของเราครับและเปลี่ยนถึง entered email on email change และ on name เปลี่ยนไปถึง on email blur handler และจะ copy input ทีนี้ถึง input name error input email error let please enter a valid email address okay และทีนี้ refresh ได้ครับ and error email class name ขอโทษครับทีนี้ error email class name copy จากที่นั้นถึงที่นี้ได้ครับ cool and we are good to go all right please enter a valid name ไม่มีPlease enter a valid email address ไม่มี okay so ตอนนี้เช็คของอีเมลข้างในนี้คือเหมือนกันกับname field อยากเปลี่ยนไปนี้ได้ครับ so value เปลี่ยนไปเช็คนี้ถึง value dot includes an @ symbol ถ้าเกิดว่าอยากใส่ regex ใส่ได้แต่ว่าแค่อยากแสดงว่าใช้test แบบนี้อย่างไรครับ so ข้างในนี้ยังไม่มี enter valid email address enter valid name เขียนว่า John ทั้งหมด or ข้างบนก็ได้ครับและ valid email John at ไม่มี at ไม่มี at so we can see ถ้าเกิดว่าไม่มี at ไม่มี valid ด้วยทำไมไม่มี valid เพราะว่าเราติดตั้งรวม enter email is valid กับ form is valid และหลังจากนั้นจะ submit form ได้ครับถ้าเกิดว่าเขียนแบบนี้เพราะว่า my validation ไม่ถูกต้องเพื่อ blah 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 .com ไม่เป็นไรแค่ submit ได้ครับและ reset email และ reset name ก็ได้ครับถ้าเกิดว่าลบ reset email จากที่นั้นและเขียนว่า John และเขียนว่า aol at aol.com จะ submit oh no at aol stays so จำเป็นต้องใช้ reset email ด้วยครับและทำไมเก็บแบบนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครจะมาข้างใน
เว็บเพจอัตโนมัติและไม่ใช่ UI อยากใช้ logic ที่นี่เพราะว่าไม่อยากแสดงหรือไม่อยากให้ submit ข้อมูลถ้าเกิดว่าไม่มีผ่าน verification นี้ครับ and ล่าสุดครับมี age field ที่นี่ครับ so จะทำอีกหนึ่งครั้งครับและมี age field และใช้วิธีเหมือนกันที่นี่และ copy ทั้งหมดนี้ได้ครับและที่เด็กก่อนนั้นผมจะแค่แสดงว่ามีอีเมลและทั้งหมดมี age และ copy นี้ได้ครับและติดตั้งนี้ทั้งหมดด้วยได้ครับ so value is greater than or equal to 21 or just greater than 20 ก็ได้ครับแล้วแต่คนครับ greater than or equal to 21 greater than or equal to 18 for whatever age you want และ entered email คือเปลี่ยนไปถึง entered age so entered age จำเป็นต้องติดต่อที่นี้ entered age is valid และทั้งสามนี้ถูกต้อง form is valid ดูดีและทีนี้เพิ่ม entered age is valid ได้ครับและทีนี้จะ reset age และล่าสุดมี field ที่นี้ครับถ้าเกิดว่าอยากใช้วิธีที่นี้ for errors มีวิธีที่นี้ได้ครับ so มี age class name และ input age error และ copy นี้จากที่นี้ได้ครับและทีนี้เปลี่ยนไป input email age or input age error please must be over 21 to enter must be over 21 to enter และทีนี้จะเปลี่ยนไป values ทั้งหมดถึงล่าสุดทีนี้และเปลี่ยนไป entered email ถึง age และหลังจากนั้นกระโดดครับจำเป็นต้องเปลี่ยนไป entered class name so error age class name okay so ทั้งหมดนี้เข้าไปได้และ enter valid email address และมี must be over 21 to enter มี 21 ที่นี่ error จะลบมี 20 oh no must be over 21 22 doesn't matter age of 2 doesn't matter จำเป็นต้องผ่านactive validation ที่นี่และที่นี่มีแค่ at symbol ก็ได้เพราะว่าเช็คไม่ถูกต้องครับ so anything with an at symbol for our testing works and มี John ข้างบนและ submit ได้ครับหลังจาก submit แล้วแต่คุณอยากทำอะไรบ้างกับข้อมูลแต่วันนี้แค่อยากแสดงว่าถ้าเกิดว่ามีหลาย form หลายสิ่งที่ข้างใน form ของเราครับหลาย field ของ form ไม่ต้องเขียนแบบนี้ข้างบนเพราะว่าโอ้ยดูแปลกมากมีหลายสิ่งที่นี่ครับมีที่เด็ก entered name entered blur value valid or not valid form is valid อาจจะใช้ useEffect มีเปลี่ยนไปถึง entered name is valid และมี form is valid เพราะว่าอยากไม่ใช้ submit ถูกต้องครับและหลังจากนั้นมี change handlers ใหญ่มากและ blur handlers ถ้าเกิดว่าเข้าไปและมี live validation check และจำเป็นต้องทำอีกครั้งเพื่อทุก field ของเราครับ so ดีขึ้นถ้าเกิดว่าเรามีวิธีของ use hook ของเองได้ครับและข้างใน hook ของเองใช้ใหญ่มากด้วยแต่ว่าใช้หลายครั้ง repeat ได้ครับและหลังจากนั้นแค่ import ข้างใน project ของเราและแค่ต้องเปลี่ยนชื่อและติดต่อข้างใน field ถูกต้องครับและทำให้ validation or class names และเปลี่ยนไปถึง validation หรือทำให้ validation และหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าอยากเช็คถ้าเกิดว่าใครจะใช้ AI or ใช้ bot หรือใช้วิธีอื่นเพื่อใช้ or ใส่ข้อมูลข้างใน field อันนี้จะ prevent submitting เพราะว่าอันนี้ไม่ถูกและหลังจากนั้นติดต่อข้างใน value และ on blur และ on change ทั้งหมดวิธีได้ครับ so I know this was a really long lesson ผมรู้ว่าอันนี้ยาวมากแต่แค่อยากแสดงว่าใช้วิธีของวิธีธรรมดาใช้วิธีของ logic ธรรมดาครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไปถึง use hooks ของตัวเองและสร้าง custom hooks อย่างไรครับ
ใช้สร้าง hooks แบบนี้จำเป็นต้องใช้ use คำศัพท์เฉพาะมากครับอันนี้เฉพาะมากถ้าเกิดว่าไม่ใช้ use จะใช้ไม่ได้ครับเลยจำเป็นต้อง lowercase use ถ้าเกิดว่านี่เปลี่ยนไปถึง my input และเปลี่ยนไปที่นี่ข้างล่างถึง my input และข้างใน form เปลี่ยนไป use input ถึง my input ใช้ไม่ได้ครับ so we have can't resolve my input whoops this should be use input there we go so can't find module hooks my input there we go so we still might be able to use them but it's best ถ้าเกิดว่าใช้วิธีของ use input ที่นี้ดีขึ้นเพราะว่าจะรู้ว่านี่คือ hook จริงๆข้างใน React so React has a special thing and maybe they got rid of it but as far as I knew use was a special word in here so ใช้วิธีแบบนี้ได้ครับ and we can use John and John atและใช้ 21 and submit ได้ครับ so it looks like use is no longer a custom word so that is different I learned something today แต่ว่าจะเปลี่ยนไปถึง use input อีกครั้งครับเพราะว่าอันนี้คือวิธีถูกต้องจะเห็นใน project อื่นๆและข้างในนี้จะเปลี่ยนไปถึง use input or use input และเปลี่ยนไปนี้ถึง use input okay so with that ถ้าเรามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ด้วยและเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ bye everybody